ตัวรู้เกิดเมื่อไรความทุกข์หายไปเมื่อนั้นเคยสังเกตตัวเองไหมครับทั้งที่วันนี้ไม่มีปัญหาอะไรใหญ่โตแต่ทำไมใจเรายังวุ่นวายคิดมากกังวลโกรธเสียใจหรือฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลาถ้าสังเกตให้ดีเราจะพบว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกเสมอไปแต่เป็นเพราะใจของเราเผลอหลงเข้าไปในความคิดและอารมณ์โดยไม่รู้ตัวพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรามีสติหรือความรู้สึกตัวเพราะเมื่อมีความรู้สึกตัวความหลงก็จะหายไปทันทีหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโนมักกล่าวว่าชีวิตของเรามีเพียงสองสภาวะคือตัวรู้กับตัวหลงเมื่อมีตัวรู้ตัวหลงก็ไม่มีเมื่อมีตัวหลงตัวรู้ก็หายไปทั้งสองอย่างเกิดพร้อมกันไม่ได้ดังนั้นการปฏิบัติธรรมจึงไม่ใช่การพยายามทำใจให้สงบหรือบังคับไม่ให้คิดแต่คือการสร้างตัวรู้ให้เกิดขึ้นบ่อยที่สุดแล้วตัวรู้สร้างอย่างไรเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดคือรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายรู้ว่ากำลังเดินกำลังยืนกำลังนั่งกำลังหยิบของกำลังหายใจหรือแม้แต่กำลังกระพริบตาเมื่อใจเผลอคิดก็เพียงรู้ว่าคิดแล้วเมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธแล้วเมื่อกังวลก็รู้ว่ากังวลแล้วไม่ต้องห้ามไม่ต้องผลักไสและไม่ต้องตำหนิตัวเองเพราะหน้าที่ของสติคือรู้ไม่ใช่แก้เมื่อรู้ทันอารมณ์นั้นก็เริ่มคลายกำลังลงเองการฝึกแบบนี้ทำได้ทุกที่ทุกเวลาแม้กำลังขับรถก็กำลังปฏิบัติทำได้รู้ว่ากำลังจับพวงมาลัยรู้ว่าเหยียบเบรกรู้ว่าใจเริ่มหงุดหงิดตอนรถติดหรือกำลังเร่งรีบเพราะไฟแดงแทนที่จะขับรถไปพร้อมกับความคิดฟุ้งซ่านเรากลับใช้ทุกวินาทีสร้างสติให้กับตัวเองนี่คือการเปลี่ยนชีวิตประจำวันให้กลายเป็นสนามฝึกจิตแต่สิ่งที่ผู้ปฏิบัติหลายคนมักพลาดคือเพ่งอยากรู้ตัวมากเกินไปจนเกิดความเครียดหรืออีกด้านหนึ่งคือเผลอปล่อยใจลอยไปเรื่อยๆทางที่ถูกคือทางสายกลางถ้ารู้ว่าเพ่งก็กลับมาพอดีถ้ารู้ว่าเผลอก็กลับมาพอดีเพียงรู้ทันใจก็เริ่มกลับเข้าสู่ความสมดุลอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคืออย่ามองว่าความทุกข์เป็นศัตรูหลวงพ่อคำเขียนสอนว่าความง่วงความขี้เกียจความโกรธความเศร้าใจหรือความท้อแท้ล้วนเป็นครูที่กำลังสอนให้เราเห็นความจริงของใจถ้าเราเข้าไปเป็นทุกข์เราจะจมอยู่กับมันแต่ถ้าเราเป็นผู้ดูเราจะเริ่มเข้าใจว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราตลอดกาลนี่คือปัญญาที่เกิดจากการเห็นด้วยตัวเองไม่ใช่เพราะจำคำสอนได้เมื่อฝึกสติบ่อยๆตัวรู้จะค่อยๆเกิดเองโดยธรรมชาติจากที่เคยหลงวันละ100 ครั้งก็เหลือเพียง10 ครั้งจากที่เคยทุกข์ทั้งวันก็ทุกข์เพียงชั่วครู่ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนไปแต่เพราะใจของเราเปลี่ยนไปวันนี้ลองเริ่มต้นง่ายๆไม่ต้องรอให้ว่างไม่ต้องรอเข้าวัดเพียงหันกลับมารู้กายรู้ใจในขณะที่กำลังใช้ชีวิตเพราะทุกครั้งที่รู้ตัวคือทุกครั้งที่เราเดินเข้าใกล้ความพ้นทุกข์และวันหนึ่งเราจะค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การควบคุมโลกภายนอกแต่อยู่ที่การรู้ทันใจของตัวเองในทุกขณะของชีวิตขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสวัสดีครับ